ผู้ป่วยไตเนี่ยต้องการที่จะดูแลไตเนี่ยเราสามารถทานตัวนี้เพื่อได้รับวิตามินที่ผู้ป่วยไตส่วนใหญ่ขาดแคลนได้ในทันทีเลยการันตีด้วยรางวัลนะครับระดับเหรียญทองจากกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันนะครับผมเป็นเหรียญทองนะครับจากกรุงเจนีวาปี 2025 สดๆร้อนๆนี้เองเลยนะครับผมรางวัลเหรียญทองสุดยอดมากๆนะครับผมตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะสีน้ำตาลแบบนี้นะครับผมสารสกัดด้านหลังก็สามารถเลือกดูได้เลยนะครับผมตัวสำคัญเลยเนาะผงไข่ขาวนะครับผมเห็ดลิ้นจือแล้วก็อัลฟาลิโปอิกแอซิดนะครับผมหรือว่า ALA นั่นกันรวมกันเป็นตัวเรนจีพวกนี้เยี่ยมมาก